รีวิวชานบันได Fortuner ใหม่นะครับอันนี้ตอนเปิดไฟล์จะเป็นแบบนี้มันจะวิ่งรันไปเรื่อยๆจนหยุดอันนี้เป็นงานเรืองแสงสวยมากอันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับต่อไปมาดูด้านประตูหลังจะเหมือนกันแต่จะเป็นชิ้นเล็กกว่าไฟก็จะเรืองแสงแบบนี้นะสวยงามมากใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับตามไลน์ด้านล่างขอบคุณครับ